sis and brother สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการเปิดฮอตสปอตบนมือถือนะครับในกรณีที่บางท่านที่ยังไม่ทราบนะครับขั้นแรกนะครับเราก็ไปที่ตั้งค่านะครับหลังจากนั้นเราก็เลื่อนหานะครับที่มันเขียนว่าฮอตสปอตพกพานะครับถ้ามันไม่โชว์อยู่ในนั้นนะครับเราก็ไปหาตรงที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับในกรณีโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีนะครับเราก็กดฮอตสปอตพกพานะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูตรงที่เขียนว่าเปิดฮอตสปอตพกพานะครับก็คือตรงปุ่มนี้นะครับเมื่อเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ตัวส่งสัญญาณเหมือนกับเครื่อง Wi-Fi คือเราเตอร์นะครับเราก็ต้องหาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่เราจะต้องการมาแชร์ Wi-Fi จากเครื่องนี้ไปนะครับโอเคอย่างนี้นะครับโอเคครับหลังจากที่เราเปิด Hotspot พกพาตัวเครื่องหนึ่งแล้วนะครับแต่นี้อีกเครื่องหนึ่งที่เราต้องการจะใช้สัญญาณ Wi-Fi จากเครื่องนั้นนะครับก็คือเราก็เข้ามา Setting นะครับแล้วเราก็เข้าไปที่อันนี้จะเป็นเครื่องSamsung S8 Plus นะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่การเชื่อมต่อนะครับแล้วก็เปิดสัญญาณ Wi-Fi เมื่อเปิด Wi-Fi แล้วเราก็เลือกหานะครับในเครื่องที่ตัวแม่เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่เขียนว่า Redmi นะครับเราก็เข้า Redmi อันนี้เขาให้ใส่รหัสนะครับเราก็จะใส่พาสเวิร์ดจากเครื่องนั้นนะครับเมื่อใส่พาสเวิร์ดเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเชื่อมต่อเมื่อเครื่องเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับนี่แสดงว่าเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi จากอีกเครื่องหนึ่งโดยการใช้ Hotspot พกพาเรียบร้อยนะครับยังไงถ้าผู้ที่รู้แล้วก็ดูไว้สนุกนะครับส่วนผู้ที่ยังไม่รู้ก็นำแนวคิดลักษณะของการเชื่อมต่อแบบนี้ได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอหยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอโอกาสใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ